สวัสดีค่ะพบกับจุ๊บในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะวันนี้จุ๊บมีเค้กชิฟฟ่อนวานิลลาครีมนมสดมาฝากเพื่อนๆค่ะยังไงอย่ารอช้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูชิฟฟ่อนวานิลลาครีมนมสดมีดังนี้ค่ะไข่ไก่แป้งเค้กน้ำตาลทรายนมผงน้ำมันน้ำตาลทรายส่วนที่2น้ำตาลทรายส่วนนี้จุ๊บเอาไว้ใช้สำหรับตีเมอแรงกับไข่ขาวค่ะผงฟูและเกลือเนยจืดไข่ขาวน้ำตาลทรายน้ำเปล่าและเกลือส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวเค้กชิฟฟ่อนวานิลลาครีมนมสดกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจุ๊บก็จะเอาส่วนผสมของแห้งค่ะเทใส่รวมกันในชามใบเดียวก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะค่อยมาทำส่วนผสมของเหลวค่ะก็อันนี้จะเป็นแป้งเค้กนะคะจุ๊บก็จะเอาน้ำตาลที่เตรียมไว้ค่ะเทใส่ลงในนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวคนเขาให้เข้ากันคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็แบบนี้เลยค่ะมันก็จะเหมือนเนื้อเดียวกันเลยขั้นตอนต่อไปค่ะก็จะใส่นมผงค่ะลงไปตรงกลางค่ะจุ๊บก็จะทำเป็นหลุมแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่นมผงแล้วก็ตามด้วยผงฟูค่ะส่วนผสมที่จุ๊บแยกไว้แต่ละอันนะคะจุ๊บก็ได้ร่อนเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าแยกไว้เสร็จแล้วอย่างนี้ค่ะเราก็คนเขาให้เข้ากันเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะเอาส่วนผสมของเหลวค่ะมาตีรวมกันค่ะก็จุ๊บจะเตรียมโบว์ใบใหญ่อันนี้ไว้นะคะแล้วก็อันดับแรกค่ะที่เราจะต้องใส่เข้าด้วยกันนะคะก็จะมีน้ำมันค่ะตามด้วยนมข้นจืดค่ะถ้าเพื่อนๆหาซื้อนมข้นจืดไม่ได้นะคะก็สามารถใช้นมสดได้ค่ะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะที่อุณหภูมิปกติเสร็จแล้วก็คน3อันนี้ให้เขาเข้ากันก่อนก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็ใส่ไข่แดงลงไปค่ะนี่ก็เป็นไข่แดงนะคะที่จุ๊บได้แยกเอาไว้แล้วแล้วก็คนค่ะขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็ตามด้วยส่วนผสมของแห้งเลยค่ะแบ่งใส่เขาทีละ2ส่วนนะคะก็คือแบ่งใส่2ครั้งนั่นเองก็ส่วนแรกก็คนเขาให้เป็นเนื้อเดียวกันจนไม่มีเกล็ดเม็ดแป้งก้อนๆค่ะแล้วก็ส่วนที่2ก็เทใส่ลงหมดเลยแล้วก็คนเขาให้เข้ากันจนไม่มีเม็ดแป้งเป็นก้อนๆเหมือนเดิมค่ะทีนี้ในขั้นตอนนี้นะคะถ้าส่วนผสมเขาเนียนเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็หยุดคนได้เลยค่ะไม่ต้องคนต่อจุ๊บก็จะคนให้เขาเนียนก่อนโอเคค่ะส่วนผสมของจุ๊บนะคะก็หน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นยืดๆหนืดๆประมาณนี้เลยแล้วเราก็หยุดคนได้เลยค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะจุ๊บก็จะนำไข่ขาวตีกับน้ำตาลทรายก็คือขั้นตอนของการเตรียมเมอแรงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวิธีทำเมอแรงนะคะก็จะเอาไข่ไก่ผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือค่ะขั้นตอนแรกเราเอาไข่ขาวก่อนนะคะเทลงในชามเลยแล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเททุกอย่างค่ะส่วนผสมทุกอย่างเข้ารวมกันในชามใบเดียวแล้วก็ตีด้วยสปีดสูงเลยค่ะ แ
เคค่ะจุกก็ตีมือแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะที่ตั้งยอดก็คือจะเป็นตั้งยอดอ่อนประมาณนี้เลยเนาะจะไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปวิธีสังเกตค่ะก็คือตัวยอดตรงนี้ค่ะจะงุ้มลงมาค่ะก็คือว่าเราได้ตีมือแรงตรงตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะผสมส่วนผสมตัวมือแรงค่ะเข้าในส่วนของเนื้อเค้กเลยจุ๊บก็จะเกลี่ยอันนี้ต้องจับอย่างเบามือนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตัวไข่ขาวหรือมือแรงจะฝ่อได้จุ๊บก็จะเอาเนี่ยค่ะส่วนผสมเนื้อเค้กที่เราได้ทำเอาไว้แบ่งมือแรงใส่เป็น2รอบค่ะแล้วก็ตะล่อมเขาเพื่อนๆถนัดเลยนะคะว่าถนัดใช้เป็นไม้พายหรือตะกร้อส่วนจุ๊บถนัดใช้ตะกร้อค่ะจุ๊บก็จะค่อยๆคนเข้าด้วยกันคนเขาไวแต่ว่าไม่ต้องหนักมากค่ะคือเบามือตะล่อมเขาพอเริ่มใกล้ที่แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่2เลยค่ะก็ใส่ให้หมดเลยจุ๊บอาจจะเปลี่ยนหัวตีนิดนึงอันนี้มันอ่อนไปเนี่ยค่ะคนส่วนผสมเขาด้วยความเร็วแล้วก็เบามืออย่าพยายามเคาะตัวตะกร้อลงกับตัวโถนะคะจะทำให้ไข่ขาวของเราฝ่อได้ค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะจุ๊บก็จะเอาตัวเนื้อชิฟฟ่อนของเราค่ะไปใส่ถาดพิมพ์ที่ได้เตรียมเอาไว้ต้องปูกระดาษไขรองเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเวลาเรานำออกมาค่ะจะได้ง่ายขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้าอบค่ะแม่พิมพ์อันนี้นะคะจุ๊บก็จะปูด้วยกระดาษไขแล้วก็ทาเนยขาวบางๆตรงก้นถาดค่ะแล้วก็เอากระดาษไขโปะเพื่อที่ให้กระดาษไขติดเอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเทตัวเนื้อเค้กลงเลยค่ะเทจากตรงกลางก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ใช้ไม้พายค่ะนำเขาให้เข้ามุมอันนี้ห้ามเคาะนะคะเพราะว่าถ้าเคาะแล้วจะทำให้เนื้อเค้กยุบตัวได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนถาดให้เขาเท่ากันขนาดหนาเท่ากันเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วจุ๊บก็จะเอาตัวเค้กค่ะนำเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิ170องศาค่ะนานประมาณ10นาทีนะคะถึง12นาทีแล้วก็เราใช้แค่ไฟบนล่างนะคะไม่ใช้พัดลมค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะค่ะขั้นตอนนี้นะคะจุ๊บก็จะมาตีตัวบัตเตอร์ครีมค่ะแต่ว่าบัตเตอร์ครีมที่จุ๊บทำในวันนี้นะคะก็จะเป็นอิตาเลียนบัตเตอร์ครีมค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะต้มตัวน้ำเชื่อมก่อนนะคะแล้วก็ให้มันเดือดเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆตีไข่ขาวค่ะจนฟูเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาต้มตัวน้ำเชื่อมกันก่อนเลยค่ะที่จุ๊บจะใช้ก็จะมีน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าค่ะแล้วก็เกลือค่ะในขั้นตอนนี้นะคะห้ามคนตัวน้ำเชื่อมเด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวน้ำเชื่อมอะค่ะจะไม่เกาะกันแล้วก็เป็นก้อนเนาะเดี๋ยวจุ๊บจะใช้วิธีก็คือคนแค่ประมาณนี้ก็พอเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟต่ำค่ะให้เขาพอให้ตัวน้ำตาลพอละลายก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเทในนี้ไข่ขาวเตรียมไว้เลยเพื่อนๆอาจสามารถใช้ช้อนอันเล็กอะค่ะค่อยๆเกี่ยเขาได้นะคะ
แต่ห้ามคนจนตัวน้ำตาลละลายค่ะต้องปล่อยให้เขาละลายเองโอเคค่ะตอนนี้น้ำตาลของจุ๊บนะคะก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะก็คือมันจะเป็นเนื้อประมาณนี้เลยค่ะเราเอามาวางตรงน้ำเย็นนะคะที่เตรียมไว้แล้วก็ลองจับดูค่ะมันจะสามารถปั้นได้เป็นก้อนประมาณนี้นะคะแต่ว่าเรายังต้องการให้มันแข็งกว่านี้อีกดังนั้นเราก็เลยต้องตีตัวไข่ให้มันฟูก่อนค่ะพอไข่ขาวของเราฟูประมาณนี้แล้วนะคะเราก็เช็คตัวน้ำเชื่อมอีกรอบค่ะว่ามันสามารถปั้นได้หรือยังก็ใส่ลงไปโอเคค่ะมันก็ปั้นได้แล้วเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะมันจะเป็นแผ่นเราสามารถปั้นได้เป็นก้อนนุ่มๆเห็นเนาะเป็นประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เปิดนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆเทลงไปเดี๋ยวเราตีเขาให้ตัวทั้งสองอย่างอะค่ะหายร้อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพอหายร้อนแล้วเราค่อยใส่เนยลงไปค่ะค่ะจุ๊บก็ได้เปลี่ยนโถเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าโถนั้นอาจจะยังร้อนอยู่เนาะแต่ว่าตัวเมอร์แรงของเราอะค่ะก็คือมันเย็นเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปจุ๊บก็จะเอาเนยค่ะมาใส่ในนี้เนยที่จุ๊บใช้นะคะก็คือเป็นเนยจืดแล้วก็เป็นที่อุณหภูมิห้องด้วยค่ะย้ำว่าต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะถ้าเย็นแล้วเราเอามาใส่ในนี้เนยมันจะแตกได้ค่ะแล้วเนื้อจะไม่เนียนด้วยก็อันดับแรกเดี๋ยวเราจะตีอันนี้ไปพังๆก่อนใช้สปีดต่ำนะคะจุ๊บก็ได้ตีบัตเตอร์ครีมนะคะขึ้นฟูแล้วก็ขาวแบบนี้ละค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาบัตเตอร์ครีมค่ะมาทาหน้าชิฟฟ่อนกันค่ะอันนี้ก็เป็นตัวชิฟฟ่อนนะคะที่จุ๊บได้เอาออกมาจากเตาอบค่ะแล้วก็พักให้หายร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวจุ๊บก็จะหั่นครึ่งตัวชิฟฟ่อนอันนี้นะคะก่อนที่จะเทครีมบัตเตอร์ครีมลงไปค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะจุ๊บก็จะเอาบัตเตอร์ครีมค่ะที่จุ๊บได้ใส่ถุงบีบค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบีบด้านนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวพอบีบเสร็จก็จะเอาด้านนี้มาประกบค่ะอันนี้จุ๊บจะใช้เป็นถุงบีบนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนสนใจถ้าถนัดแบบว่าเอาไม้พายค่ะปาดเลยก็ได้ค่ะใช้วิธีนั้นได้เหมือนกันโอเคค่ะนี่ก็จุ๊บก็บีบครีมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ปาดนิดนึงให้มันเสมอกันเนาะต้องพยายามทาตัวบัตเตอร์ครีมอะค่ะให้ทั่วเลยนะคะเสร็จแล้วจุ๊บก็จะเอาอีกด้านหนึ่งค่ะมาประกบ โ
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวจุ๊บจะตัดขอบนิดนึงให้มันเท่ากันก็จะตัดประมาณนี้ตัดส่วนเกินนะคะเดี๋ยวจุ๊บตัดเสร็จแล้วนะคะก็จะเอาเค้กไปแช่ตู้เย็นค่ะให้เนื้อเค้กมันเซ็ตตัวก่อนค่ะจะแช่อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีค่ะเนาะโอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บขอตัวเอาตัวนี้ไปแช่ก่อนค่ะก็ได้เอาตัวชิฟฟ่อนวานิลาครีมนมสดนะคะออกจากตู้เย็นแล้วค่ะก็เสร็จตัวพร้อมตัดแล้วค่ะเดี๋ยวจุ๊บก็จะตัดจัดเสิร์ฟเลยค่ะตัวชิฟฟ่อนอันนี้นะคะจุ๊บก็จะตัดเป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะเหมือนที่เราเคยทานกันทั่วไปเนาะจุ๊บก็จะเริ่มตัดตรงนี้โอเคค่ะจุ๊บก็ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมรับประทานเลยค่ะยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันเลยนะคะสำหรับวิธีทำและอัตราส่วนค่ะเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้จุ๊บขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย